นี่ฮาววันนี้เราจะมาสอนทำเมนูชิคเก้นชีสแต่ไม่ใช่ชีสสติ๊กนะครับทุกคนไปเดี๋ยวผมจะสอนอาต่อผู้นี้นะครับอาต่อมาบอกสวัสดี หนีฮาวครับ ขั้นแรกเอาหนังยางที่รัดออกก่อนมาเดี๋ยวผมจะทำเนี่ยจะทำอันนึงนะผมและต่อก็ทำอันนึงด้วยนะ เดี๋ยวเพื่อจะได้มาเตือนนะ เฮ้ยชิ้นที่ไม่เกี่ยวออกไปออกมาเดี๋ยวมาสอนอาต่อทำดีกว่าเร็วมาสอนแล้วเดี๋ยวมันจะทำโชว์อันหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวอาต่อก็ทำแล้วเดี๋ยวอาต่อทำเองเลยโอเคไหมเดี๋ยวอันนั้นจะสอนแล้วจากนั้นก็ให้อาต่อทำเลยนะสอนพอผมสอนแล้วทำเสร็จแล้วเนี่ยครับก็จะต้องเอาไปอบนะแต่เดี๋ยวเอาไปอบพร้อมกันไปเลยหยิบชีสออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยใส่กลับเข้าไปชิ้นเล็กอะมันใส่ง่ายเนยมอสซาเรลล่ายังไม่หมดมอสซาเรลล่าชิ้นอันใหม่ก็เข้ามาแล้วนะแถมยังไม่ทันได้ใช้งานเลยนี่มอสซาเรลล่าชีสต้องใช้ให้มันไม่เยอะมากต้องใช้อย่างประหยัดเพราะมันราคาแพง มันไม่มีแบบ มีดหรือช้อนมันก็เหมือนกันแหละมันเพิ่งรู้แต่เรื่องหั่นหมูต้องใช้มีดนะเพราะว่ามันอันใหญ่กว่าถ้าเอาไว้หั่นอันเล็กอะใช้ช้อนเอาก็ได้หั่นผลไม้อย่าต้องใช้มีดหลายๆคนน่าจะรู้นะว่าความสามารถมันคนละแบบลืมหั่นตรงกลางนี่ต้องหั่นตรงกลางนะครับผมให้มันทะลุนะผมมีคือมีวางวิดีโอนะที่อัดเราใช้มีดอะผู้ชมบอกว่าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะแบบเนี้ยผมก็คิดว่าน่าจะจริงก็เลยใช้ช้อนเอาแต่บางกรณีก็ต้องใช้แบบว่ามีดบ้างนะครับต้องเข้าใจหรือจะทำแบบช่องน้องเหมียวดีไม่เอาผมชอบทำเองหรือจะทำแบบช่องน้องเหมียวแต่ตัวอยู่นี่แต่ช่องน้องเหมียวทำแบบคือตัวเป็นคนทำแต่ว่าใช้มือที่ไม่ใช่มือแต่ว่าเอามือของสัตว์เนี่ยแต่ว่าใส่ถุงมือของสัตว์ดีไหมไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวมันธรรมดาไปเราต้องใส่ชีสเยอะกว่านี้ให้ชีสมันล้นครับทุกคนต่อกลายเป็นตากล้องแทนมิวไปแล้วเพราะวันนี้มิวไม่อยู่และไม่ได้ไปทำงานเพราะวันนี้คือวันอาทิตย์ผมทำให้ต่อดูแล้วแต่ชีสยังไม่พอหรอกน้อยไปด้วยซ้ำนี่เอาเท่านี้ผมกินเองใช้ขี้มือเองเพราะปกติผมจะทำขายนะผมแต่ใส่ถุงมือตอนผมทำขายผมใส่ถุงมือนะหลุดไม่เป็นไรตาต่อทำและต่อทำบ้างโอ้ทำอย่างนั้นได้ไงดูดิน่าทำไมมันเป็นเงี้ยเราต้องให้มันขาดไหมไม่ต้องให้มันขาดแต่มันผิดพลาดเฉยๆมือโปรยังผิดพลาดอ่ะผู้ใหญ่ต้องห้ามผิดพลาดนะมันเป็นมือโปรคิดเหรอว่าสมัครเล่นอย่างต่อจะได้อันนี้เป็นต่อผมเองใส่เยอะเกินมันก็โอ้โหมันไม่ได้ใส่ทั้งก้อนใหญ่ก้อนนี้ซะหน่อยใช้ยังไม่หมดหรอกก้อนใหญ่ให้ทะลุแล้วจากนั้นก็ใส่ชีสลงไปหรือจะเอาเพิ่มจากอันใหญ่ก็ได้ชีสเนี้ยมันคือมอสซาเรลล่าชีสแต่ป้ายมันคือเนยมอสซาเรลล่าจะเป็นชีสที่มันยืดๆนะครับเปลี่ยนโอเคผมใช้โทรศัพท์ส่วนตัวถ่ายอยู่นะส่วนกล้องไม่ยุ่งเหรอกล้องไม่ยุ่งผมให้มิวไปแล้วเพราะมิวจะใช้ทำงานก็เลยใช้โทรศัพท์ส่วนตัวผมเองมันขาดต่อขาดเยอะกว่ามันอีกนะโอเคส่วนชีสนี่ก็เอาไปปักเข้าไป
ส่วนอุณหภูมิผมปรับเอง อุณหภูมิอยู่ที่200แต่ผมเอา180แล้วกัน เอาไม่ถึง180ส่วนนาทีอะเหรอ นาทีผมขอเป็น ไม่ถึง5นะครับ ไม่ถึง5นาที เอาแค่นี้ก็พอกำลังดีนะครับทุกคน แล้วจากนั้นมาใส่เป็นที่เรียบร้อย นาทีคือน้อยมาก ได้แล้ว แค่ใส่ถุงมือก็จบแล้วต่อ น่ากินมาก ไอชีสที่เยิ้มนี่ของผม ส่วนไอ เยอะเกินเห็นไหมว่า ไอมันชอบกินชีสไง อ่ะทีนี้ก็ตาต่อแล้วนะ อ่ะนี่เอาไป เอาไป ตากพัดลม เอาตากพัดลมเหรอ อืม อ้าว ถ้าผมกินสภาพนี้นะชีสมันจะยืด เหรอ แต่ตากพัดลมนิดเดียว อ้าว ตากพัดลมนิดเดียวชีสคงยืดแหละอ่ะต่อบอกกาแฟเย็นเอาไหมผมบอก เอาชามานาวดีกว่า อร่อยอร่อย ชามะนาวอร่อยอร่อยครับ Enjoy เอาก็เพราะว่ามันได้แล้วไงจานไหนยังร้อน แต่ว่าชิคเก้นอะ มา แต่ชิคเก้นชีสที่เป็นสูตรพิเรนที่จะทำอะมันไม่ร้อนแล้วทุกคน นี่ เดี๋ยวมันกิน คาปูชิโน่อ่ะจิ้ม เดี๋ยวเรามาแลกกันกินดีกว่า แลกกัน มันจะยืดแบบเนี้ย เอาออกยาก มันจะเอาออกยากนิดนึง ผมต้องไปหยิบมีดมาครับทุกคนเขาอยู่ในโรงครัวอยู่นะ ตอนเนี้ยไม่ได้หายไปไหน ไอ้โรงครัว จิ้มโง่เอามีดมาตอนไหนวะเนี่ย เพิ่งไปหยิบมาเมื่อกี้ หั่นชีสก่อนอ่ะต่อหยิบขึ้นหน่อย แล้วอย่าลืมหั่นชีสด้วยนะ เพราะชีสมันจะยืดมาก ทำไม อ่ะต่อมาหั่นชีสที่มันอยู่ตรงนี้หน่อย อันตรงไหน เนี่ยมันจะยืดอ่ะ ชีสจงแสดงอิทธิฤทธิ์ความยืดเดี๋ยวนี้ ยืดมากทุกคน แล้วต่อก็กินของปันไปแล้วกันนะ กินกาแฟแล้วกินหูอ่ะกินคนเดียวเลย อ้าว ใช้อุปกรณ์เยอะจัง อันนี้ของผมนะผมใครชอบกินชีสคงจะถูกใจ อันนี้ของต่อใครชอบกินชิคเก้นสติ๊กคงถูกใจโว้ดู เอ็ ยื น ด จอยครับผมอยากกินหรือยังฮะอยากกินยังให้นะชิ้นนี้ให้นะ อยากกินก็บอกมาเถอะยอมรับมาเถอะไม่ต้องอาย อยากกินก็ยอมรับมาเถอะต่อเดี๋ยวมันแบ่งให้ต่ออยากกินยอมรับมาเถอะ กินเถอะ นี่จุดที่ชีสเยิ้มแบบนี้จะอร่อย กาแฟ อื เย็น ยืดโอ้ยดูอีกรอบนะอร่อย enjoy กินที่อยู่ในจานที่เหลือเหรอไม่ยอมครับไม่ปล่อย ต้องสำหรับจานดิร้อนเลยชิคเก้นมันแห้งเร็วกว่า enjoy ครับผม ง่ายๆหาวัตถุดิบบ่เหรอ วัตถุดิบโคตรแพง